สวัสดีครับทุกคนเทนสเตอร์นะครับหลังจากที่พาเจ้า 930 ออกทริปไปบุรีรัมย์คราวที่แล้วรถก็วิ่งไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องถึงเวลาที่บำรุงรักษาชุดใหญ่ทีนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยนะครับว่ารถคันนี้จะต้องทำอะไรบ้างครับ Power by Tross Midas Window Filmโอเควันนี้ผมพามาที่ Power Lab นะครับกะว่าจะเป็นคอนเทนต์สั้นๆอัปเดตรถ 930 Turbo นะว่าทำไมเครื่องมันถึงต้องเอาเครื่องออกมานะครับหลังจากที่เราไปทริปบุรีรัมย์ใครแล้วครับเอเชียย่างไก่แล้วครับย่างไก่แล้วครับโอ้ยแล้วก็ผมมีของแต่งที่ซื้อมาจากอเมริกาตอนที่ไปเรนสปอร์ตและยูเนียนซึ่งเป็นชิฟเตอร์ของ vivo นะครับเพราะว่าของเก่านี่มันเป็นช็อตชิฟของอะไรไม่รู้แล้วมันเกียร์มันก็ค่อนข้างจะแข็งก็เลยตัดสินใจซื้อ vivo classic มาเปลี่ยนแทนนะครับแล้วก็อาจจะเอาล้อ BBS มาเปลี่ยนด้วยเพราะว่าเบื่อฟาชละอยากจะลองเปลี่ยนลุคดูแล้วก็จะเอาคาเยนเนี่ยมาเปลี่ยนแคมเซนเซอร์ที่ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนี้โชคนี่ก็น่าจะใหม่นะครับตอนที่ผมซื้อรถมามันก็จะเปลี่ยนโชคก่อนเป็นบิลสไตน์ธรรมดานี่แหละออชั่นบาร์เดิมๆจานเบรกก็ยังเหลือเยอะเลยนะคราวที่แล้วมันมีเบรกแล้วมันสั่นจะต้องเดี๋ยวเช็คผ้าเบรกก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่ฮะเครื่องออกมาแล้วท่อเดิมๆเลยนะผมไม่ได้เปลี่ยนท่อแล้วคันนี้อินเตอร์คูลของ 964ไอ้ประเก็นฝาวาล์วของ Porsche Aircool เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอันแรกที่จะเริ่มรั่วแทบจะทุกคันอันนี้จริงๆเหมือนน่าจะอัปเกรดมาแล้วมั้งคือมันจะมีเดี๋ยวที่มีขายเป็นอลูนะฮะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเหมือนของเดิมบางรุ่นมันจะเป็นแมกนีเซียมหรือว่าเป็นเหล็กอัดอ่ะแล้วแต่รุ่นแต่ว่ามันจะพอเก่าๆนานๆเข้ามันจะมีการขยายตัวแล้วมันก็จะเริ่มรั่วมันมีขั้นต้นนะครับต้องแก้รั่วครับก็เหมือนกับครึ่งท่อนนะพี่โอเคตอนนี้ครึ่งท่อนแล้วป่ะหรือว่าต้องยกครึ่งท่อนหมายความไม่ได้ผ่าเสื้อกลางแล้วเปิดพวกนี้ดูว่ามันมีอะไรเดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนนะฮะแล้วก็ตัวนี้รั่วนะเห็นแล้วยางมันเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ไปหมดละโหว่ะตัวนี้เพิ่งเห็นเพิ่มโอ้ยนี้แบบเยิ้มเลยนะเนี่ยใช่ครับยังดีไม่โดนคัดถ้าโดนคัดก็โดนคัดอีกชุดแล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือโบบายเยอะนะฮะนี่น้ำมันเครื่องโบบายเยอะเนี่ยโบบายเยอะนี่มันมี2อย่างคือ1ก็คือเทอร์โบ2ก็คือเรื่องแหวนลูกสูบแหวนลูกสูบเลยเหรอแหวนลูกสูบราคาไม่รุนแรงแต่ก็ต้องเปิดแต่ถ้าจะเปิดออกมาถึงขนาดนั้นในถ้ามันรั่วติดเสื้อนะครับก็เปลี่ยนแหวนลูกสูบได้เลยมันได้คุ้มค่ากันครับแต่นี่โดนแน่ๆแล้วเสื้อโซ่เนี่ยไปหมดแล้วเป็นประเก็นฝาวาล์วไปอันนี้เสื้อโซ่นี่เราเปลี่ยนแค่ประเก็นป่ะเปลี่ยนประเก็นครับโอเคแล้วก็นี่ข้อนี้ไปแล้วรั่วอันนี้เห็นแล้วข้อรั่วอันนี้ผมเห็นมาพักแล้วไม่เดิมผมกลับมานี่พี่ไม่มีข่าวดีแล้วผมเลยแล้วก็โอเคเดี๋ยวรูปแล้วนะฮะตรงนี้อะไรอ่ะนี่เป็นตัวแบ็คไลท์ของท่อดีนะครับคือมันไม่เรียบโอ้เกียร์อันนี้ล้างแล้วเกียร์สวยมากล้างแล้วแต่รั่วหมดไม่ว่าจะเป็นซีนท้ายซีนข้างไปอันนี้ถ้าเดี๋ยวพี่ต้องถอดไหมคราวที่แล้วที่ขับกลับมาจากบุรีรัมย์อ่ะมันรู้แล้วอ่ะว่ารถมันแบบมันวิ่งไม่ดีแล้วเหมือนแบบมันรู้สึกว่าเริ่มสภาพแบบแปลกๆก็เยอะอยู่เหมือนกันใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเศร้าเลยโอเคครับก็นั่นแหละครับชีวิตจริงของการใช้รถคลาสสิกนะครับจะต้องมีการดูแลอยู่เรื่อยๆส่วนคาเยนยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าต้องรอเครื่อง
หายร้อนแล้วผมต้องเอามาใช้งานก่อนก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่าทำอะไรไปถึงไหนแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ